ความลับกันต่อในช่วงที่3นะครับชวนคุยในประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ร้อนระอุเลยครับหลังจากที่มีคลิปเนี่ยที่คนเขาเห็นแล้วบอกว่าโอ้โหนี่ใจคนมันทำไปด้วยอะไรด่ากันระงมอะไรกับหมากับสัตว์เนี่ยมันยังทำร้ายได้มันยังทารุณกรรมได้นะฮะราดน้ำร้อนใส่ทั้งที่หมาไม่เกี่ยวข้องข้อที่1ที่ต๊อบพูดนั่นแหละหมาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยหมาเขาก็อยู่ส่วนของเขาแต่คุณมีปัญหาอะไรกับใครคุณมีปัญหากับผู้ชายถูกไหมมีปัญหากับผัวเนี่ยนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีปัญหากับผัวแล้วคุณไปออกกับหมาเนี่ยนะ2 ข้อเลยข้อที่1คุณเป็นคนที่คิดไม่เป็นหมาเกี่ยวอะไรคุณมีปัญหากับผัวทำไมคุณไม่เคลียร์กับผัวคุณทำไมไม่จัดการกับผัวจะใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่มันต้องกับผัวสิคุณจะไปจัดการกับหมาทำไมมันเป็นเรื่องอารมณ์มะเพราะว่าเนื้อหาในคลิปเนี่ยนะครับถ้าเราดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุเพียงเพราะว่าหมาเนี่ยไปขโมยกินขนมเท่านั้นด้วยผ่านไหมผ่านสิก็หมามันจะรู้อะไรแล้วคนน่ะนะผ่านทีนี้เมื่อคุณมีปัญหาทะเลาะกันกับผัวคุณก็ควรจัดการกับผัวถ้าเกิดคุณไปจัดการกับหมาเนี่ยบอกได้เลยว่าสติปัญญาของคุณแย่กับข้อที่2การที่คุณทำกับหมาที่ไม่มีทางสู้กับคุณได้เช่นนี้คุณโหดร้ายทารุณมากนะครับมีคนพูดว่าไงรู้ไหมคนอย่างเงี้ยต้องตั้งน้ำรอจนถึงจุดเดือดแล้วสาดไปเลยคือสาดตัวคนที่ทำกับหมานะเพราะว่าคุณเนี่ยมีจิตใจอะไรที่ทำเช่นนี้ท็อปในFacebook ของพี่คนที่พูดถึงเรื่องนี้ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่เห็นใจเธอและไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่พูดเฉยๆมีแต่ด่าอย่างรุนแรงด่าความโง่ด่าความโหดร้ายด่าการที่คิดไม่เป็นด่าคนที่ไร้สติเวลาพี่อ่านตรงนี้นะครับพี่คิดไปถึงอีก2 เรื่องที่พี่เคยเห็นบ่อยๆเรื่องอะไรครับเรื่องที่1พี่ว่าต๊อบทำข่าวต๊อบต้องรู้มีครูโรงเรียนอนุบาลบางคนโดยเฉพาะยิ่งครูผู้หญิงนะขออภัยนะครับที่มีปัญหากับทางบ้านแล้วมาระบายกับเด็กมีหลายเหตุการณ์ลงโทษเด็กรุนแรงเพราะเกิดอารมณ์ค้างจากการที่ตัวเองมีปัญหาทางบ้านก็เลยมาพานมาลงกับเด็กใช่อีกเรื่องหนึ่งคือผัวเมียทะเลาะกันไม่บางทีก็ผัวบางทีก็เมียทำร้ายลูกเมียหลายคนประชดผัวด้วยการทำร้ายลูกทำไมคุณเป็นผัวเมียคุณทะเลาะกันคุณก็จัดการกันเองตรงนั้นคุณจะเถียงกันยังไงคุณจะอะไรยังไงคุณจะไปลงกับลูกซึ่งไม่เกี่ยวข้องเพื่ออะไรแล้วยิ่งเวลามีคนมาห้ามปรามเนี่ยนะไม่ได้ด้วยนะเพราะเป็นเรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัวแล้วบางคนตีลูกแล้วก็ไลฟ์สดเพื่อจะให้ผัวเห็นเดี๋ยวนี้คนเรามันเป็นอะไรมันซาดิสถึงขั้นขนาดเวลาทำร้ายคนในครอบครัวตบลูกตีลูกแล้วก็ไลฟ์สดให้คนดูใช่เพราะฉะนั้นมันก็มีเมียที่ต้องการประชดผัวตีลูกเพื่อที่จะให้ผัวเห็นหรือผัวที่ประชดเมียก็ตีลูกทำร้ายลูกเพื่อที่จะให้เมียเห็นเป็นอย่างนี้นะแล้วมันมีหลายกรณีด้วยนะครับมันมีหลายกรณีอย่างกรณีเนี่ยล่าสุดที่มันเกิดประเด็นใช่ไหมฆ่านักศึกษาสาวเนี่ยใช่คิดดูสิไปหมกอยู่กองขยะเนี่ยแล้วแบบเนี้ยอาจารย์คิดว่าปัญหาสังคมเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยหรือว่ามันเป็นเพราะว่าสังคมป่วยพี่ว่ามัน2 อย่างที่1คือความเสื่อมทรามของสังคมอย่างที่ต๊อบพูดว่าสังคมป่วยมันเกิดขึ้นเยอะนะครับกับอันที่2ที่เราเห็นเยอะเพราะมันมีโซเชียลมีเดียต๊อบแต่ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นบ้างใช่ไหมคะอย่างเช่นสมมติว่ากินยาบ้าไปแล้วก็คลั่งแล้วก็อะไรต่างๆถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียเราก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ต๊อบลูกฆ่าพ่อฆ่าลูกหลานฆ่าตาทั้งที่รู้ว่ามันผิดกฎหมายทั้งทำกับคนทั้งทำกับสัตว์แล้วทำไงจะให้ใครเวรกรรมตามทันอย่างเงี้ยเหรอเวรกรรมอาจจะมาช้ามันจะต้องมีการให้การฝึกอบรมกันให้ดีกว่านี้ตอนพี่พูดเสมอเลยนะว่าเรามักจะพูดถึงคนพร้อมจะมีลูกหรือไม่เนี่ยนะครับด้วยการพูดถึงความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจมีตังเลี้ยงดูเขาไม่มีตังส่งเขาเรียนหนังสือไหมอะไรต่างๆมีตังที่จะทำให้เขาอยู่บ้านดีกินดีไหมเรามองแค่เศรษฐกิจแต่พี่มองอีกเรื่องหนึ่งต๊อบคนเราถ้าไม่มีความพร้อมจะสอนลูกให้เป็นคนดีได้อย่ามีลูกถ้า
ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณต้องพร้อมในความจะเป็นพ่อเป็นแม่ในการจะพัฒนาลูกของคุณให้เติบโตมาเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ เป็นคนดีของสังคม ครับแต่สังเกตอะไรหลายอย่างว่าสมัยนี้เวลามันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมมีเรื่องตบตีกันหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชน หน่วยงานอย่างกระทรวงพมเนี่ยอาจารย์ต้องขยับเขยื่อนมากกว่านี้ไหมโดยการรุกเข้าไปหาสังคม พี่ มากกว่า ว่า นี้หรือเปล่า บ้านเมืองเราสิ่งที่ขาด ก็คือการรณรงค์ในการสร้างพฤติกรรมและค่านิยมที่ถูกต้องตอนสมัยพี่อยู่เรียนหนังสืออยู่อเมริกา มันจะมีที่เราเรียกกันในภาษาไทยว่าซิทคอมอ่ะคือละครสั้นที่จบในตอน มันจะมีละครสั้นที่มีบทเรียนในการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องอย่างเช่น อาจจะมีเด็กหนีเรียนในละครนะเสร็จแล้วพอหลังจากนี้เรียนไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลร้ายอะไรกับชีวิตเขาก็เลยทำให้เด็กคนนั้นได้บทเรียนว่าไม่ควรจะหนีเรียนหรืออาจจะมีเด็กที่โกหกแล้วก็พอโกหกเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดผลเสียอย่างไรหรืออาจจะมีเด็กซึ่งทำตัวไม่เหมาะสมกับแฟนเก่าพ่อทั้งที่เขาเลิกกันไปแล้วแล้วเขามาเยือนอะไรต่างๆนี่คือปัญหาเนี่ยคือเขามีการรณรงค์ในรูปแบบซิทคอมแบบนี้นะครับแล้วในการสอนหนังสือก็เหมือนกันเขาสอนหนังสือในการที่ให้เด็กเนี่ยได้มีการพินิจพิเคราะห์พฤติกรรมมันต้องทำอย่างนี้ของเราเนี่ยเราไม่มีการรณรงค์เรื่องการสร้างค่านิยมเราไม่มีการรณรงค์เรื่องของการปลูกฝังพฤติกรรมที่ดีรายการเด็กของเราแทนที่จะให้เด็กเนี่ยมีปัญหาแล้วสามารถที่จะเห็นผลร้ายแล้วแก้เปล่าเราทำเด็กซึ่งเป็นเด็กเทวดาไอ้เด็กที่ดูกูไม่ชอบดูมึงดีกว่ากูไม่เอาหรอกอาจารย์พูดเรื่องจริงนะที่มันเป็นแบบนี้เราต้องมีเรื่องราวเหล่านี้ รายการเด็กจะต้องมีเด็กที่เลอเลิศประเสริฐมากจนทั้งเด็กดูด้วยกันเองนี่มีความรู้สึกริษยาริษยาว่ามึงดีอะไรขนาดนี้แต่ของฝรั่งก็จะเป็นเด็กที่มีปัญหาแล้วได้บทเรียนจากการทำตัวมีปัญหาเอาละครับนี่นะจากเรื่องคนทารุณกรรมสัตว์ซึ่งเจ้าน้องหมาตัวนี้เนี่ยล่าสุดก็ได้รับการอุปการะจากเจ้าของคนใหม่แล้วคนก็เจ็บใจมากขึ้นเมื่อรู้ว่าท้องด้วยได้รับการเยียวยารักษาเรียบร้อยแล้วนะครับเหตุการณ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันอยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินใจเย็นๆและมีสติการใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วนะครับเราทั้งคู่พร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ